ผู้หญิงตกตะลึงเมื่อพบว่าเธอคลอดออกมาเป็นไข่ทองคำเมื่อหมอเห็นดังนั้นก็ต่างคิดว่าเธอเป็นอสูรและพากันหนีด้วยความหวาดกลัวท่ามกลางความวุ่นวายชายคนนั้นดีดนิ้วหนึ่งที่ทำให้การเวลาและพื้นที่หยุดนิ่งทันทีเขาเรียกลูกชายมาแท้จริงแล้วเขาคือท่านเทพยาอัสพิษไม่นานก่อนหน้านี้ขณะฝึกบำเพ็ญเพียรเขาเกิดพลังย้อนกลับทำให้เด็กส่งอาหารสาวหลุดเข้ามาในเขตแดนของเขาโดยบังเอิญเพื่อปกป้องตัวเองท่านเทพจึงจำเป็นต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเธอเขารู้ดีว่าหากเธอรู้ว่าเธอคลอดงูเธอคงเป็นลมด้วยความตกใจเพื่อความปลอดภัยของเธอเขาจึงลบความทรงจำเรื่องการคลอดและบอกเธอว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วไม่ติดค้างอะไรกันอีก5 ปีต่อมาเด็กชายได้เรียนรู้เวทมนต์มากมายจากพ่อของเขาวันนี้คือช่วงเวลาสำคัญที่เขาจะสลัดร่างงูกลายเป็นมนุษย์พ่อเตือนว่าขั้นสุดท้ายนี้เขาต้องทำด้วยตนเองเด็กชายมั่นใจและเปลี่ยนร่างกลายเป็นเด็กวัย5 ขวบในแสงทองวาบคำปรารถนาแรกหลังกลายร่างคือเขาอยากมีแม่ชายคนนั้นไม่ยอมแต่เด็กชายยืนกรานจะลงจากเขาไปตามหาแม่เมื่อมาถึงโลกมนุษย์เขาก็หลงไหลกับอาหารหลากหลายโดยเฉพาะลูกอมเชื่อมสีแดงสดที่ดึงดูดสายตาเขาหยิบขึ้นมากินโดยไม่รู้ว่าต้องจ่ายเงินเจ้าของร้านเข้ามาขวางเมื่อเห็นว่าเด็กไม่จ่ายเงินแต่เด็กชายชี้นิ้วเพียงครั้งเดียวเจ้าของร้านก็ล้มลงกับพื้นเจ้าของร้านโกรธจัดกำลังจะลงมือพอดีกับที่สาวส่งอาหารผ่านมาและเข้าห้ามไว้อาจเป็นเพราะสายเลือดเด็กชายจึงตัดสินใจตั้งแต่แรกเห็นว่าอยากให้เธอเป็นแม่หลังจากที่เธอจ่ายเงินเธอยื่นลูกอมให้เขาและเขาเรียกเธอว่าแม่เมื่อได้ยินคำนั้นภาพการคลอดลูกก็ว่าผ่านสมองของเธอแต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรต่อกลัวว่าเด็กจะหาครอบครัวไม่เจอเธอจึงให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยความหวังดีแล้วรีบไปส่งอาหารต่อชายคนนั้นมาถึงและพาลูกชายกลับขึ้นเขาแต่ความปรารถนาที่อยากให้สาวคนนั้นเป็นแม่กลับยิ่งรุนแรงขึ้นเขาโทรหาเธอโดยแกล้งว่าโดนคนร้ายจับมาขังในวัดร้างหญิงสาวตกใจขอให้เขาส่งพิกัดแล้วรีบไปที่วัดเมื่อมาถึงหน้าประตูวัดเธอรู้สึกว่าที่นี่คุ้นเคยอย่างประหลาดพอเปิดประตูเข้าไปก็ชนกับชายคนนั้นพอดีทั้งสองรู้สึกผูกพันทันทีเด็กชายจึงรีบแนะนำพ่อพร้อมแซวว่าเป็นน้องชายตัวเองสูง180 เซนติเมตรหน้าตาพอใช้ได้เด็กชายถึงกับล้อเล่นว่าถ้าเธอยอมแต่งกับพ่อเขายินดีให้สินสอด 1,000 ล้านกับทองคำ100 แท่งหญิงสาวไม่เชื่อเลยในขณะนั้นเองเธอได้รับโทรศัพท์จากโรงเรียนแจ้งว่าเธอค้างจ่ายค่าเทอม100,000 บาทหากไม่จ่ายอาจถูกยกเลิกวุฒิการศึกษาขณะเดียวกันเด็กชายขู่พ่อว่าหากไม่ยอมแต่งงานกับหญิงสาวเขาจะสูญเสียพลังฝึก500 ปีชายคนนั้นกลัวจึงตกลงหญิงสาวขอสินสอด100,000 บาทชายคนนั้นคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงหน้าเงินแต่เด็กชายกลับโอนเงิน100,000ให้ทันทีแล้วเร่งให้ทั้งคู่ไปจดทะเบียนชายคนนั้นบ่นว่าเธอทำให้เขาเสียเงินฟรี100,000เด็กชายก็แย่พ่อว่าถ้ายังโกหกอีกจะปล่อยให้ขึ้นคานตลอดชีวิตทั้งสองจึงจดทะเบียนกันสำเร็จเด็กชายดีใจที่ได้ถ่ายรูปคู่หน้ากล้องแต่ชายคนนั้นยังไม่ไว้ใจบอกว่าไม่มีบ้านไม่มีรถเป็นแค่ผู้ช่วยธรรมดาหญิงสาวจึงชวนพ่อลูกไปอยู่บ้านด้วยกันเด็กชายคิดว่าครอบครัวควรเปิดเผยกันตรงๆและตั้งใจจะเผยร่างจริงแต่ก่อนจะเริ่มเปลี่ยนร่างเขาก็เห็นหญิงสาวใช้รองเท้าตบแมลงสาบพร้อมพูดว่ากลัวของที่คล้ายงูที่สุดพ่อลูกสบตากันและตัดสินใจเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับที่น่าประหลาดใจกว่านั้นคือในบ้านหญิงสาวมีเล้างูตั้งอยู่1 ไหพ่อลูกมองหน้ากันและยิ่งมั่นใจว่าจะไม่เปิดเผยตัวเมื่อหญิงสาวกลับถึงบ้านสิ่งแรกที่เธอทำคือยื่นใบยืมเงินให้ชายคนนั้นพร้อมสัญญาว่าจะคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ตอนนั้นเองชายคนนั้นถึงได้รู้ว่าเขาเข้าใจเธอผิดด้วยความสำเร็จในการเรียนจบของเธอจะมีโอกาสไปสัมภาษณ์ที่บริษัทใหญ่ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นบริษัทที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งเองในวันสัมภาษณ์งานของเด็กผู้หญิงพนักงานหญิงคนหนึ่งในบริษัทใช้อำนาจในทางที่ผิดและลอบผลงานของเธอไปเด็กผู้หญิงโกรธจัดและกำลังจะเดินออกไปแต่เธอกลับได้ยินเสียงที่คุ้นเคยปรากฏว่าเป็นซีโอกับเด็กชายที่กำลังฝึกฝนกันอยู่ใกล้ๆเธอเปิดประตูออกไปและพบว่าคือผู้ชายคนนั้นกับลูกชายของเธอเคียวอธิบายว่าสติกเกอร์ที่ติดอยู่ที่คอเป็นของรางวัลจากเกมมันดูสมจริงแต่ที่จริงแล้วเป็นของเล่นเด็กผู้หญิงดึงออกแล้วบอกว่ามันดูสวยดีซิลรีบห้ามเธอไม่ให้แปะกลับเข้าไปและถามว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเด็กผู้หญิงอธิบายว่าเธอมาสัมภาษณ์งานในตอนนั้นผู้หญิงเจ้าเล่ห์ก็ปรากฏตัวขึ้นและจงใจทำให้เธอขายหน้าโดยกล่าวหาเธอว่ามาประจบซีโอพนักงานหญิงตั้งคำถามเกี่ยวกับเจตนาของเด็กผู้หญิงเด็กชายเถียงกลับไปว่าเด็กผู้หญิงไม่มีทางไร้ยังอายเหมือนเธอหญิงเจ้าเล่ห์ดูถูกเด็กชายและเด็กผู้หญิงจึงตบหน้าเธอด้วยความโกรธผู้ชายก็ลุกขึ้นปกป้องภรรยาและตอบโต้แทนเธอพนักงานหญิงพยายามใช้อิทธิพลโดยอ้างว่าเธอเป็นญาติของคุณหนูหวังและขู่จะรายงานเรื่องไปยังผู้บริหารระดับสูงแต่พวกเธอไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนนั้นคือประธานเหยียนในตอนนั้นผู้ช่วยจึงออกมาบอกว่าผู้ชายคนนี้คือเซลแต่ซีอีโอไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนจึงแกล้งทำเป็นผู้ช่วยแทนสุดท้ายคนที่ลอบผลงานก็ถูกลดตำแหน่งและเด็กผู้หญิงก็ได้รับการว่าจ้างอย่างเป็นทางการคืนนั้นเมื่อกลับถึงบ้านผู้ชายยังคงโกหกต่อไปว่าเขาเป็นแค่ผู้ช่วยระดับล่างเมื่อได้ยินเช่นนั้นเด็กผู้หญิงกลับยิ่งชื่นชมในความถ่อมตัวของเขาเด็กชายปลอบใจแม้ว่าถึงพ่อจะตำแหน่งไม่สูงแต่ก็สามารถเลี้ยงดูพวกเขาได้
หลังอาหารค่ำเด็กผู้หญิงชวนพ่อกับลูกมาฉลองด้วยกันและเธอก็ลงมือทำอาหารเลิศรสเต็มโต๊ะทั้ง3 คนยกแก้วฉลองกันและเด็กผู้หญิงก็หยิบเหล้าหงจิ๋วออกมาดื่มสำหรับงูแล้วนี่แทบจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเลยทีเดียวเซียวกลับไปที่เตียงอย่างมึนงงลูกชายรีบบอกว่าพ่อดื่มไม่เก่งเด็กผู้หญิงรีบเข้าไปดูอาการแต่ไม่คาดคิดว่าจะถูกผลักลงไปบนเตียงทั้งสองจึงจูบกันอยู่พักหนึ่งแต่เมื่อเกล็ดของซีโอปรากฏขึ้นเด็กผู้หญิงก็สัมผัสมันเข้าดังนั้นซีโอจึงลบความทรงจำของเธอเมื่อตื่นขึ้นเด็กผู้หญิงกับซีโอนั่งดูตำนานนางพญางูขาวด้วยกันเด็กผู้หญิงบอกว่าสามีภรรยาควรซื่อสัตย์ต่อกันไม่ควรมีความลับในตอนนั้นสีหน้าของซีโอก็เปลี่ยนไปเด็กผู้หญิงจึงถามเขาว่าถ้ามีอะไรปิดบังเธออยู่เธอจะขอหย่าจากนั้นเธอสะดุดล้มและเผลอล้มทับเข้าไปในอ้อมแขนของซีโอ